เดือนกะเดือนนี้เกินว่าเป็นเกินกะเป็นเห็นฉันสิว่าใครแก่บนรถบาดบนมันกำมีควันลอยเสียงสวรรค์กะเล่ากะบางจริงวันในมาล้อมาตานยาสูกันในว่าบุญนะมีควันลอยนอนบุญสาวกพุทธเจ้าได้มาเลี้ยงดอกพ่อเอ้ยดอกเมียไผก็คิดอยากบ่นี่ก่อนหน่อยบ้านกุดกะเมียตำบลน้าไฟอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิในตัวแก่ไปอยากกินมาแม่อยากมัวแม่เจ้าไปทั่วพ้นแล้วตัวว่าเราสิฟ้าเจ้าลูกหลานเปิดน้องมือไว้เด้อลูกหลานไอ้คนฟังเนื้อสาตาเนื้อความเกิดตายเวียนวายกายต้นเดียเนื้อสิ้นเน่าตกถึงเท้าตากบางตาทางดินกะบ่มีซื้อว่าความน้อตายนี่มันแน่นแน่ถ้าบ่คือคำสอนกะจริงเที่ยงตรงก็คือว่าบ่ตายหนุ่มก็ตายตาบ่ตายเงาก็ตายฟ้าจากกันไปคนละกรรมแสนสิเอ็นก็บ่ยินดีกว่าเอ้ยแม่เอ้ยยกตัวอย่างคือดังเช่นคุณพ่อฟังแม่เขียนใส่แม่สีนวลพ่อตะวันใจต้องสีผู้ตายไปไผกะเงยวนตาว่าอยากเจอพ่อนางรักคอยตาคำแนกมาเลี้ยวกระจมโอ้ยพ่อปัดแม่เข็นใส่แม่สีนวลพ่อกะดันเอ้ยมาอยากกินเดินโอมาอยากพบแก่ละเนาะโอ้โนเลี้ยวกะซ้ำรอคิดอยากพ่อกะพ่อโอ้โนบางเมียงกำคิดอยากหาทางปวดกะซ้ำเข็มอยู่ในน้ำยังมีเพียงย้ำลำได้ทำบุญเมื่อที่ทอดตลอดเกี่ยงเก่าน้ำทั้งท่านได้แก่ประสงค์ลูกหลานน้องบุญสร้างดวงวิญญาณอยู่ใส่นอว่ามาเด้อโอ้ยพ่อประเสริฐแม่ประดิษฐ์แม่รีบพ่อควันใจแม่ดวงใจพ่อวิละเดชพ่อเดินหน้าฟ้าลูกหลานพ่อขวางเจ้าได้ทำบุญเมื่อที่ตัวตลอดเกียงเก่าน้ำทำทานในแก่ประสงค์การได้ยินเสียงเอ่